มาเติมเกลกันในวันหยุดนะคะพี่ๆค่ะขอย้อนความน่ารักของคุณดาราสาวแอบิเกล3 ขวบไปเมื่อวานด้วยนะคะ เก็บตกความน่ารักจากเมื่อวานหลังเลิกเรียนค่ะหลังเลิกเรียนเมื่อวานค่ะวันศุกร์คุณดาราสาวแอบิเกล3 ขวบใส่เสื้อแดงนะคะและหลังเลิกเรียนก็มีไปทานข้าวกับคุณยายแหม่มค่ะไปเดินห้างก็มีโอกาสได้เจอพี่FC นะคะทุกคนคุณดาราสาวก็ถือโอกาสโชว์โซดาป๊อปซะเลยและความน่ารักล่าสุดของวันนี้นะคะที่จะทำให้พี่ๆ FC พี่เลี้ยงออนไลน์มีความสุขแน่นอนค่ะของคุณพรีเซนเตอร์แถวหน้าดาราแถวบนอย่างน้องเกลแอบิเกล3 ขวบนะคะที่พี่ใหม่อัปเดตไว้ให้ค่ะทุกคนเป็นโมเมนต์ที่พี่ใหม่บอกว่าเมาซอสค่ะ